บซ้อนมาแฝงไว้ริมรั้วทางเดินนะเขาก็เลยหิ้วมาเขาบอกว่าจะไปไหนก็เลยมาไว้วัดนี่ก็มาเทไว้ตรงเนี้ยลุงก็เอามาทิ้งนี่เขารู้จักกันเขาว่าคุยให้ฟังอยู่เขาจะบอกพี่ช่วยมันหน่อยนะผมที่บ้านผมก็เต็มแล้วผมก็มานั่งเลี้ยงอยู่เนี่ยรู้สึกเลี้ยงไม่ได้แล้วจะเอาไปทำไมเอามาทิ้งแทนที่จะแบ่งให้คนข้างบ้านเลี้ยงก็ได้เนาะแต่นี่เอามาทิ้งไว้วัดแมวก็ยังไม่หย่านมเลยเขาใจร้ายนิดนึงว่าทำไมสัตว์ตัวเล็กๆถึงเอามาทิ้งได้ทำไมไม่แบ่งคนอื่นเขาหรือคนที่เขาที่อยากเลี้ยงทำไมไม่ไปแบ่งเขาไม่รักมันจริงอย่าไปเลี้ยงมันเลยมันก็เหมือนคนนั่นแหละถ้าเราโดนเขาทิ้งมาใช่ไหมมันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเรานี่แหละมันไม่รู้จะพูดยังไงถ้ามันมาทิ้งตรงนี้เราเห็นเราก็ต้องให้มันกินรอดไม่รอดก็ตามสภาพใช่ไหมมีอะไรก็ปลามากอะไรว่าให้มันกินแต่ว่าไอ้ที่เราไม่เห็นอีกเราไม่รู้อะโดนรถทับตายก็มีบางทีมันมุดไปโดนรถทับตายก็มีเด้อเก็บทิ้งกันอยู่ด้วยนะพอเลี้ยงได้ไม่ลำบากจนเกินไปในเป็นภาระก็เกินไปก็ขอให้ไว้ที่บ้านแล้วก็ทำหมันนะเพื่อไม่ให้มีการแพร่พันธุ์ต่างๆช่วยกันไม่ต้องมาปล่อยวัดยิ่งดีไม่ต้องมาปล่อยวัดยิ่งดีและให้ทำหมันสัตว์เนี่ยยังไงก็รักเจ้าของนะถึงเขาจะดุร้ายขนาดไหนในความเป็นเจ้าของในความผูกพันนี่มันมีแน่นอนแล้วก็การที่เราเอาไปทิ้งเนี่ยก็เป็นการปัดภาระก็คือแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็ไปทำลายอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะผมว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องนักนะฮะข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ